กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ๋ามาเอาลืมเอาทิชชู่มาไม่เป็นไรเรามีผ้าเช็ดนะครับมาเช็ดมือเหลาทะเลพี่น้องแบบสดเหลาทะเลก็คือไม่มีเส้นขนมจีนนะเส้นอย่างก่อนพวกพี่เส้นนะเส้นบักฮุ้งนะเราจะมากินกับไก่ทอดโครงไก่ทอดพี่น้องแล้วก็มีขนมจีนของเรานะแบ่งออกแล้วไม่อยากใส่มือเลยพี่น้องสวยน้ำกันนี่หอยนี่กุ้งนี่ปลาหมึกเผ็ดเขาอยากใส่มือเลยพี่น้องเลยพักกระถิ่นหยอดมาน้ำกุ้งไก่พี่น้องเป็นทอดที่ตลาดไก่ทอดจำใส่น้ำปลาแดกหนักกระเทียมม่วนใจนัวหมูย่อหอยเส้นกระปุ่นหูใส่หมดเส้นมันต้องใส่วิธีหูดหน่อยมันแสบเขาไปหน่อยไก่ทอดเป็นโตเลยโค้งมันโค้งกันเนื้อไหลด้วยพี่น้องยุ่มเส้นขับปุ่นใช่กระหล่ำมันหวานไม่แข็งลวกแบบกำลังดีเส้นขับปุ่นมันน้ำปลาแดกพี่น้องนัวหรอครับหอยแม่พูดไงจะกลับ ก็ลองอีปูไก่ทอดอยู่มองดาเขาเนื้อมันหลาย
หยัดนุ่มๆซะอีกให้มันอุ่มน้ำปลาแดกดูดซึมเข้าไปจังนัวเลยกันขาดแต่แคบหมูพี่น้องที่ร้านเพิ่นเบิดบ้ากุ้งสดว่านยังเห็นมีอยู่กระถิ่นข้อที่แรกว่าจะไปซื้อไก่ทอดชิ้นละ5 บาทแบบว่า5 ก็จะเลือกไปตูดมันนะพี่น้องมันเบิดแต่ซื้อเป็นตัวแบบนี้มันแบบว่ามันได้ตูดเดียวแต่ถ้าซื้อเป็นชิ้นละ5 บาทเพราะเน้นตูดกับพ่อส่วนที่มันแบบเนื้ออะไรพ่อก็จะเป็นหนังมันเนี่ยไปฉีดวัคซีนเข็ม 3มาพี่น้องเข็ม 1ซิโนฟาร์มเข็ม 2ซิโนฟาร์มเข็ม 3เขาก็ได้ให้ฉีดแอสตราฉีดว่าเมื่อวานฉีดปุ๊บกะฉีดประมาณ10 โมง10 โมงเช้าฉีดแล้วก็มาขายของต่อสังเกตอาการของกับบ่มีอย่างนั้นบ้างเปลี่ยนหัวนิดหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาแบบงานตากแดดไปฉีดมันไกลแล้วก็ปวดแขนนิดหน่อยปวดมองที่เขาฉีดอะพี่น้องฉีดเสร็จพนักงานเขาให้พักได้เขาเป็นแม่ค้าเขามาขายของต่อทั้งมันเลือดนักสู้พอได้ย่านข่อยง่ายหลังยวมมองเสียอยู่เอาตัวดีครับโรงงานเขาให้ฉีดมีไฟเซอร์กับแอคตาเขากับพิจารณาเบิ่งว่าเข็ม 1เจ้าฉีดยังมากเข็ม 2เจ้าฉีดยังมากโรงพยาบาลระยองนะครับเพิ่นมาฉีดให้คุณหมอบอกว่าฉีดไปแล้วก็ติดเหมือนเดิมมีโอกาสติดเหมือนเดิมแต่อาการ
หรือความรุนแรง อาจจะลดน้อยลง คุณหมอบอกเองนะพี่น้องว่าฉีดยังไงกับติดถ้าติดเนี่ยแต่มันลดความรุนแรงของเชื้อพอฉีดเสร็จกลับมาหลานกับกินยาพารารัดไว้เลยพี่น้อง2 เม็ดกลับมาห้องยังมือแรงกับไปซื้อพารามากินอีกย่านดูดมือฟังผู้นั้นก็ว่าไข่แตกฟังผู้นี้ก็ว่าปวดนั่นปวดนี่ก็เลยย่านถ้าว่าฉีดวันศุกร์อยู่เสาร์อาทิตย์คนไข้อยู่อยากกินหอยแครงแบบนี้กรุบนี่ส่วนตูดมันเนื้อลายขออนุญาตลุยเลยพี่น้องมันนัวมันหดตัวหอมมันเลยแทะเข้าไปโอ้ยเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสื่อเป็นพวกน่องพวกหนีมามันได้เหนือมักเนื้อติดกระดูกมากกว่าหวานเล่มกระดูกความนัว
ก็อยากดูดมือด้วยพี่น้องด้วยเปรี้ยวแซ่บมือกันขายของหยุดเสาร์อาทิตย์ที่เราพี่น้องคนกับโบราณเพราะว่าเขาอนุญาตให้พนักงานล่าผู้ใดฉีดวัคซีนเขาให้ล่าได้วันที่ฉีดก็คือไม่ต้องทำงานเลยทั้งวันวันถัดมาลาได้คนก็เลยน้อยๆก็บริฉีดทั้งโรงงานหรอกพี่น้องเขาก็แบ่งกันไปฉีดมองนี่แซ่บสุดเลยนี่กระดูกอันหอยกับกำลังแบบลวกแบบกำลังแบบอดตัวกับปุ่นอีกจังหน่อยนะหวานสาดลงไปเอื่อมหอยแบบนุ่มๆบ่แข็งลวกได้แบบพอดีแฮงสมัยตะกี้ย่าๆก็นาเดชขายมันไม่แรงผูกเสียพี่น้องยังมาแรงมากมันต้องจากชิ้นเรือบ้างได้หอยอย่างอื่นปะปนกันมากบ้างโอ้ยมูทางลวกกินแทบบ่มีเบื่อลวกแบบแบบเบิ้ลเลยแบบเพราะมันอาๆหน่อยลวกใส่ใบโหระพาหอมเนื้อร้ายด้วยพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์ว่าจะกินเก็บๆอะไรผมขอโทษขอให้ดีแต่มันแก่บ่หายพี่กับพยายามแหละมันฝืนแบบว่าน่าได้เหรอขอไปดีพี่น้องแถวดีอย่างเลย
แซ่บเหมือนแกมตั้มกับแซ่บอยู่ต้นหอยหวานส่วนนี้มันจะเป็นแบบมิตับเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดแคลดีนี่ยำไปเลยกุ้งกระสดดีแบบเด้งดีนี่ปูมาตูดจะเป็นก๋วยเตี๋ยวกับแบบลูกชิ้นอย่างเงี้ยนะก็ไปกินพิซซ่าก่อนที่จะขีดไปเลยนวดโค้งหมุนไม่ค่อยมีเหนือหรอกพี่น้องเดี๋ยวจัดอีปูจักหวานแห้งช้ำแห้งโอ้เผ็ดโอ้ชีวิตก็โดนแล้วเอาพี่น้องก็สิไปเล่มต่อนะจ๊ะกับเสิร์ฟคลิปนี้แซ่บผักนัวเลยไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้ะรักช่างแน่นอนขอให้รักนานๆนะจ๊ะกาเลิฟยูอย่าลืมกด subscribe ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย